คืออยากทราบว่าในในชีวิตประจำวันนะคะค่ะคือมันหลงนานมากเลยค่ะค่ะทำยังไงถึงจะรู้ได้บ่อยขึ้นอ่าค่ะโอเคเราก็ต้องพัฒนาสติเนาะฟังซีดีหลวงพ่อมานานเท่าไหร่คะนานแล้วค่ะนานกี่ปีค่ะคะก็เกิน5 ปีเกินนะคะ5 ปีฟังต่อเนื่องเลยหรือเปล่าคะฟังต่อเนื่องค่ะฟังองค์เดียวไหมคะฟังหฟังลายๆท่านไหมค่ะก็ฟังฟังฟังท่านอื่นๆด้วยไหมคะฟังหลายๆคนเพราะฉะบางนั้นทีก็ฟังคนเดียวแต่ก็มีฟังของท่านอื่นๆครูบาอาจารย์ท่านอื่นด้วยใช่ไหมคะมีไหมอ่คะาหลังๆนี่ไม่ค่อยแล้วค่ะอ่ก็มีาหลวงพ่อองค์เดียวค่ะใช่ค่ะคราวนี้ของเก่าที่เราเคยฟังมานานๆมันยังอยู่นะคะมันไม่ได้หายไปไหน อืมนะคะที่เราบางท่านก็อ่านนะคะบางท่านก็ฟังนะคะนี่ถามว่าในส่วนใหญ่5 ปีท่านเนี่ยอื่นจะอ่านนะคะไม่ได้ฟังนี่แหละอ่านก็ดีฟังก็ดีเหมือนกันหมดถ้าฟังของท่านอื่นด้วยนะอ่านของท่านอื่นด้วยนะคะจิตมันจะเดินแบบเนี้ยค่ะรู้สึกไหมคะมันไม่ค่อยเข้าใจหรอกมันจะไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อสอนเท่าไหร่มันเหมือนรู้มันเหมือนรู้นะคุณรู้สึกได้ไหมค่ะมันเหมือนรู้มันเหมือนเข้าใจแต่พอจะลงมือปฏิบัติมันไม่เข้าใจหรอกรู้สึกไหมคะ อืลมองดูเนาะลองดูอันนั้นคือสิ่งที่คุณกำลังจะมาถามมลีนี่แหละแต่เอาจิตก่อนนะว่าตอนนี้จิตเราเป็นยังไงก่อนนะคะเพราะอันดับแรกเลยมลีเห็นแล้วคุณอ่านมาหลายท่านนะคะเพราะนั้นเวลาจะลงมือปฏิบัติหรือเวลาจะทำอะไรหรือเวลาอ่านแล้วเนี่ยมันจะมีการเปรียบเทียบมีการเทียบเคียงอยู่เนืองๆอ่ะหลวงพ่อพูดอย่างนี้หรือครูบาอาจารย์พูดอย่างนี้หลวงพ่อพูดอย่างนี้มันจะมีการเทียบเคียงนะคะพอเราเทียบเคียงเนี่ยสิ่งที่เราได้เนี่ยเราจะได้ความสงสัยได้ความไม่ค่อยเข้าใจได้ความลังเลนะคะค่ะถ้าตอนนี้ฟังหลวงพ่อนะคะหลักหลวงพ่อสรุปมาเลยนะคะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะคะแล้วโดยธรรมชาติของจิตเนี่ยมันฟุ้งอยู่แล้วหลวงปู่ดูลบอกอันหนึ่งธรรมชาติจิตส่งออกก็คือฟุ้งซ่านนี่แหละหลวงปู่ดูลจะบอกคิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะหยุดคิดถึงรู้แต่ก็ต้องอาศัยคิดอย่างเงี้ยเราไหลไปนะคะแล้วเราคิดแทนที่ไหลแล้วเรารู้นะคะเรายังคิดอยู่มันก็จะฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะหลักของมันเนี่ยมีสติรู้กายรู้ใจเพราะนั้นตัวแรกเลยคุณต้องพัฒนาสติขึ้นมาให้ได้จริงๆแล้วต้องเป็นสัมมาสติด้วยไม่ใช่สติที่ได้จากการบังคับนะคะค่ะมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นจิตนั้นต้องตั้งมั่นด้วยไม่ใช่สงบนะคะตอนนี้คำถามคุณคือทำยังไงใช่ไหมคะให้ฟุ้งซ่านน้อยลงนะคะแล้วถ้าเราไม่อยากให้ฟุ้งเราแค่รู้ทันความฟุ้งซ่านนั้นขณะจิตนั้นเนี่ยความฟุ้งซ่านจะดับเกิดจิตตั้งมั่นขึ้นมาเกิดสติเรียบร้อยละจิตขณะนั้นไม่ฟุ้งซ่านละจิตขณะนั้นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและเบิกบานทันทีขณะนั้นมีผู้รู้ผู้ตื่นและเบิกบานขึ้นมาแล้วมันก็ไหลไปคิดต่อก็คือฟุ้งต่อเราก็จะดูอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราดูเพื่อให้เห็นอะไรจิตที่มันฟุ้งซ่านเองถูกไหมสมมติเรานั่งสมาธิอยู่ดีๆจิตมันสงบอยู่ดีมันก็ไหลไปคิดใช่ไหมคะไหลไปคิดแล้วทำไงบังคับให้มันไม่คิดได้ไหมไม่ได้เราจะเห็นตรงนี้ต่างหากว่าจิตนั้นทำงานเองแล้วเราบังคับจิตนี้ไม่ได้ก็คือเราเห็นไตรลักษณ์ของกายและใจก็คือเห็นความจริงอย่างที่มันเป็นมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นสภาวะของคำว่ารู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นนี่คือวิปัสสนาแล้วจากนั้นความเป็นกลางจะเกิดเพราะเราจะเห็นเลยเวลาเรานั่งสมาธิจิตที่มันฟุ้งฉันก็บังคับไม่ได้ตอนแรกไม่ชอบมันนึกออกไหมมันฟุ้งเราไม่ชอบต่อไปเราเข้าใจแล้วอ่ะมันบังคับไม่ได้อ่ะให้มันฟุ้งมันก็ไม่ให้มันฟุ้งมันก็จะฟุ้งอยู่ดีมันฟุ้งแป๊บเดียวยังไงมันก็สงบพอสงบเสร็จบังคับให้มันสงบต่อก็บังคับไม่ได้เราก็จะเห็นตรงเนี้ยจนวันหนึ่งเราไม่รู้จะบังคับอะไรเพราะมันบังคับไม่ได้แล้วความเป็นกลางมันจะเกิดขึ้นตอนนี้เรามียินดียินร้ายรู้สึกไหมคะเรารู้สึกว่าฟุ้งซ่านแล้วเราไม่ชอบเราไม่ชอบมันเลยแต่เวลาสงบเราชอบแต่ชอบแล้วก็รักษามันไม่ได้นี่ค่ะคือเป้าหมายที่เราจะมาภาวนาให้เห็นตรงนี้ละค่ะเนาะอันนี้มีพูดในแง่ของภาคทฤษฎีกับปฏิบัติรวมกันนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเวลาของคุณไปดูเองเนี่ยคุณก็จะมีการเทียบเคียงอยู่เนืองๆนะคะตอนนี้ฟังหลวงพ่อองค์เดียวเนี่ยนานเท่าไหร่แล้วคะ
ยังมีอ่านอยู่อีกไหมอ่านของท่านอื่นอีกไหม ไม่ คะ อ่านแล้ว อืม ค่ะ คือถ้าอ่านเนี่ยคุณจะงงคือจริง ๆ ถามว่าไม่ได้สอนผิดนะแต่ด้วยสำนวนและโวหารเนี่ยไม่เหมือนกัน ค่ะ อย่างคำว่าจิตหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะบางองค์ท่านก็ใช้จิตหนึ่งบางคนท่านใช้คำว่าธรรมธาตุอย่างเงี้ย อืม เรางงไหม แล้วมันเหมือนกันไหมวะอย่างเงี้ยเพราะถ้าจริงคือมันอันเดียวกัน ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย เราก็จะงงกับสำนวนและโวหาร และแทนที่เราจะรู้สภาวะจริง ๆ เราไปเราก็มัวแต่โวดงงกับไอ้สิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ เพราะนั้นมีหลักของหลวงพ่อแล้ว เวลาปฏิบัติเอาตรงนี้ลงไปทำเลยค่ะ